คงร้องไห้อ่ะร้องไห้แน่นอนอ่ะเนี่ยกำลังคิดในหัวแล้วอีกนิดนึงจะร้องไห้แล้วนะ ขอบคุณ Cheers to Share ครับผมที่แบบให้ย่าคิดล่วงหน้าแล้วก็ manifest จนมันเกิดขึ้นชอบคำเมื่อกี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแสดงว่า priority ของชีวิต yeah. ในวันนี้มันคือเรื่องชีวิตคู่เป็นสิ่งที่ happening ที่สุดแล้วกันค่ะก็รู้สึกว่าในใจถ้าเราจะแบบ honest กับตัวเองสุดๆรู้สึกว่าในหัวคิดถึงเรื่องงานแต่งเยอะที่สุดค่ะผมว่านี่เป็นงานแต่งงานที่ทุกคนรอเนอะหนูก็รอค่ะเอาชอบตัวเองในเวอร์ชันอายุนี้มากที่สุดค่ะรู้สึกว่าตอนนี้แบบทุกอย่างมันโอเปนให้เราเยอะพอสมควรค่ะก็เลยอยากจะให้เพลงนี้เป็นเพลงแบบประจำตัวณจุดนี้ And all my fears they disappear and I see silver linings ขอบคุณค่ะสวัสดีครับผมโจปารันเซนผิดตรงครับนี่คือแชร์สู่แชร์เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนคนบันเทิงมาพูดคุยเรื่องราวชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงครับวันนี้เรามาในคอนเซปต์แคปซูลการเวลาเพราะเราเชื่อว่า1เวลาที่สำคัญที่สุดคือเวลานี้ครับวันนี้แขกรับเชิญของเราคือยาย่ารุษยาสวัสดีครับตื่นเต้นเกินไปไหมเนี่ยตื่นเต้นนิดนึงค่ะมีการบ้านส่งมาด้วยมีการบ้านส่งมาด้วยเพราะว่าในแคปซูลการเวลาเราชวนย่าที่เราคุยกันนอกรายการว่าจะฝังเรื่องราวเหมือนในแคปซูลการเวลาและย่าก็ลิสต์มาหลายหัวข้อมากๆเราซัดกันเลยไหมได้ค่ะอันแรกที่ชวนย่าคุยคือโมเมนต์ปัจจุบันเรื่องราวที่มีความหมายในปัจจุบันนี้ข้อแรกคุณเขียนมาว่า planning a wedding ข้อแรกเลยจ้าก็ถ้าเป็นแบบเหตุการณ์ที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตณปัจจุบันนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องแบบจัดงานแต่งว่าจะยังไงดีค่ะชอบคำเมื่อกี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแสดงว่า priority ของชีวิต yeah. ในวันนี้มันคือเรื่องชีวิตคู่เป็นสิ่งที่ happening ที่สุดแล้วกันค่ะก็รู้สึกว่าในใจถ้าเราจะแบบ honest กับตัวเองสุดๆรู้สึกว่าในหัวคิดถึงเรื่องงานแต่งเยอะที่สุดค่ะใน24 ชั่วโมงใช่ไหมใช่ค่ะซึ่งถ้าใครตามสัมภาษณ์ย่ากับณเดชน์ที่บางทีไม่สัมภาษณ์ด้วยกันเราจะเห็นแค่โปรเซสการเติบโตเช่นยาย่าจะวางแผนจะฝากไข่สิ้นปีนี้ค่ะไปทำได้กันนะเป็น planning ใช่ค่ะเป็น plan ค่ะก็แบบด้วยวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะแบบยังรู้สึกว่ามันเป็นท็อปิกที่คนพูดถึงน้อยเกินไปด้วยซ้ำค่ะรู้สึกว่าด้วยวิทยาศาสตร์แล้วผู้หญิงแบบเราก็ต้องรู้ว่า when you're 30แบบทุกอย่างมันค่อยๆช้าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบจะมีลูกแล้วเหรอว้าวมันเป็นแค่planning ahead ส่วนของณเดชน์ก็บอกว่าน่าจะเป็นปีหน้าที่น่าจะเป็นเรื่องของการคุยกันแบบจริงจังลงดีเทลเกี่ยวกับอะไรคะของการแต่งงานใช่แสดงว่าปีหน้าเราก็น่าจะได้เห็นปีหน้ายังไม่แต่ง is the next year ใช้เวลาวางแผน1 ปีเต็มโอ้ยมั่นมากี่ปีแล้วอะด้วยนะมั่นปี65 มิถุนาเปล่า like that was a year ago ใช่ไหมคะก็อันนี้ก็คือ like ก็คือเหมือนแพลน2 ปีด้วยซ้ำค่ะถ้าใครจำวันไม่ได้ก็ให้ไปดูรูปแรกใน Instagram ของณเดชน์เพราะเขายังปักหมุดไว้อยู่เลยน่ารักเนอะนึกว่าเขาอันพินไม่เป็นแน่เลยเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องผู้ชายคนนี้ต่อแน่นอนโอเคค่ะแล้วก็คิดว่าทุกคนผมว่านี่เป็นงานแต่งงานที่ทุกคนรอเนอะหนูก็รอค่ะเอาครับผมข้อที่2 growing up การเติบโตทำไมโมเมนต์ของการเติบโตจึงสำคัญในช่วงเวลานี้รู้สึกว่าเมื่อเราแบบ hit the 30 mark อะค่ะรู้สึกว่าเริ่มมี conversation กับตัวเองในหัวมากขึ้นรู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงวันนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไร settle ในหัวค่ะทุกครั้งที่คุยกับตัวเองในหัวมันจะมีแบบ conversation ที่ไม่เคยจบสิ้นสักทีค่ะแต่ว่าเมื่อถึง30ปุ๊บรู้สึกว่าโอเคย่าชอบแบบนี้ย่าคิดว่าแบบ priorities ของตัวเองมี1 2 3 4 5แล้วแบบปิดเล่มได้ว่าอันนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบลงตัวภายในข้างในของตัวเองได้ดีก็เลยรู้สึกว่าเป็น milestone ที่สำคัญสำหรับตัวเองค่ะว่า growing up มันเกิดขึ้นในโมเมนต์ที่เราแบบ unexpected ที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงแบบปีที่ผ่านมาค่ะไม่ได้ grow up เลยไม่ได้เติบโต
ในหัวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะเพิ่งจะมารู้สึกว่าตัวเอง like I grew up ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะแต่ย่าเคยเล่าให้พี่ฟังเมื่อนานแล้วว่าย่าเชื่อทฤษฎีหนึ่งว่าคนเราจะเปลี่ยนแปลงทุก5 ปี yeah ใช่ไหม chemically ในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบในระยะเวลาที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากเยอะมากเยอะมากจนมันถึงจุดหนึ่งที่แบบเราบานเต็มที่แล้วเราก็รู้ว่าโอเคเราเป็นดอกไม้ชนิดนี้นะเราเป็นคนชนิดนี้นะอะไรแล้วย่าเป็นดอกไม้ชนิดไหนครับ I think like ถ้าคิดว่า on the top of my head ตอนนี้นะคะ I think I'm a rose อ๋อทำไมครับ เป็นคนที่ เข้าข้างตัวเองจังเลย รู้สึกว่าแบบภายนอกก็แบบก็ดูดีก็ได้สวยดี แต่ข้างในมันอาจจะมีแบบอะไรที่แบบซ่อนอยู่เยอะพอสมควรถ้าจับผิดมุมก็อาจจะมีหนามก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณณเดชน์เคยจับผิดมุมไหมฮะall the time จริงเหรอแน่นอนค่ะมันเป็นปกติของ human nature ค่ะบางทีเราก็แตะผิดมุมแล้วโดนหนามในทุกๆคนที่เราเจอเข้าใจผมว่าณเดชน์ก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่แตะโดนหนามเยอะที่สุดเพราะมันคือการเรียนรู้ไหมของคน2 คนด้วยค่ะแต่ว่าเป็นแบบการเรียนรู้ที่ดีนะคะแบบเราเติบโตมาด้วยกันของจริงเพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กเรียกว่าเด็กๆไหมนะ like teens เรียกว่าเด็กๆได้แหละค่ะข้อ3ที่ย่าเขียนไว้ครับคือ new chapter ก็คือเรื่องได้ก้าวไปอีกหนึ่งอย่างในความเป็น artist ของตัวเองค่ะก็ได้แต่เล่ามากไม่ได้แต่ว่าตั้งแต่ต้นปี February ที่ผ่านมาเริ่ม produce แบบจะ co-produce แล้วก็เขียนบทค่ะซึ่งกำลัง ongoing อยู่ใช่ไหม ongoing อยู่ค่ะอะไรเรา so excited รู้สึกว่าแบบย่าคิดว่าone of my core things that like เชื่อมากๆคือ power of words there's so much power in words ใช่ไหมคะแล้วตอนที่ได้นั่งแล้วก็เหมือนแบบเขียนจริงจังอะก็รู้สึกว่าแบบโหแบบมันเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการทำ production อะไรสักอย่างเลยค่ะย่าว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมไหมกับการที่ศิลปินคนหนึ่งที่จากการเป็นนักแสดงอ่านบทที่หลากหลายชอบอ่านหนังสือมากๆจนถึงวันนี้มันเป็น process เหมือนกันไหมก็จริงๆอยากทำมานานมากๆแล้วค่ะแต่ว่าแค่ยังหา topic ที่ยังไม่ได้รู้สึกว่า drive มันอยากเขียนอะไรขนาดนั้นนะคะกี่เปอร์เซ็นต์ละผมดูเป็นตัวร้ายมากในเรื่องนี้เลยอะระหว่างที่ทำอยู่มันเป็นความรู้สึกแบบไหนรู้สึกว่าแบบ so much respect to คนเขียนบทค่ะมันเป็น process ที่แบบน่าจะกดดันที่สุดเลยค่ะเพราะทุกคนรอแบบใน production ครั้งหนึ่งกว่าจะเสร็จอะไรสักอย่างมันขึ้นอยู่กับแค่คน2 คนที่เขานั่งพิมพ์อยู่อะค่ะแล้วมันเป็น process ที่ใช้ inspiration กับ creativity เยอะที่สุดก็รู้สึกแบบโอ้โห respect มากมันไม่ง่ายเลยจริงๆจินตนาการได้เลยว่ามันเสร็จสมบูรณ์แล้วมันปึกกระดาษแล้วเขียนบทโดยยาย่าอุรัสยารู้สึกยังไงยังไม่ถึงจุดนั้นค่ะแบบไม่ได้เขียนเองหมดทุกอย่างเข้าใจครับ one day หวังว่าจะมีโมเมนต์นั้นค่ะแต่1โมเมนต์ที่ต้องชวนย่าคุยตอนนี้คือ1 ใน 100ค่ะละคร1 ใน 100ซึ่งน่ารักมากเรตติ้งก็ดีมากคนชมก็เยอะมากละครเรื่องนี้ฟูลฟิลย่ายังไงบ้างรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ซับซ้อนน้อยที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาค่ะรู้สึกว่าแบบ goal กับ priority ของอนงค่อนข้างแบบตรงไปตรงมามากไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีพิษมีภัยค่ะก็แค่ชอบอยากได้ทำยังไงดีนะแค่นั้นเลยค่ะก็คือเป็น character ที่แบบ center around love ซึ่งก็ชอบอยู่แล้วค่ะ romantic at heart คุณธนภพมารายการแชร์ดูแชร์ไม่นานนี้แล้วเราก็ถามเหมือนกันการร่วมงานกับยาย่าเป็นยังไงตอบบอกว่าผมกล้าพูดผมใช้คำนี้ดีกว่าว่ายาย่าคือพาร์ทเนอร์การแสดงที่เก่งที่สุดที่ผมเคยเล่นด้วยในชีวิตการแสดงพูดจริงๆว้าว how kind และเมื่อ
เมื่อธนภพเป็นคนพูดไม่ต้องถามซ้ำแสดงว่าเขาคิดกันจริงจริงๆย่าก็เคยพูดแล้วค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้พูดกับต่อแบบ face to face แต่รู้สึกว่าใน generation ของพวกเรานักแสดงชาวไทยอะค่ะรู้สึกว่าต่อคือแบบท็อปในนักแสดง generation ของเราค่ะแบบเขาฝีมือเขาแบบท็อปแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่า dedication ค่ะ what's that in Thai ยากละ มันเหมือนเขาแบบเขาทุ่มตัวเองอะค่ะเข้าไปในบทได้แบบเยอะมากๆซึ่งในหลายๆคนที่เล่นมาด้วยทุกคนก็ dedicate อยู่แล้วค่ะแต่ต่อเขาจะแบบ above and beyond เวลาเราเล่นด้วยมันสัมผัสยังไงในฐานะนักแสดงอะคนดูอาจจะไม่ได้เห็นตาเขาแบบขนาดนี้เหมือนที่ย่าเห็นนะรู้สึกว่าเขาทำการบ้านมาแน่นสุดในทุกคนแล้วกันค่ะ sorry everybody else ค่ะรู้สึกว่าเขาเป็นคนทำการบ้านมันแน่นสุดแล้วก็เหมือนเขาเป็นคนที่คิดขาดแล้วที่สำคัญมากๆเขา taste ดียังไงหมายความว่าในแต่ละอย่างที่เขาเลือกที่จะแบบ portray ด้วยความรู้สึกด้วยการกระทำในบทแต่ละอย่างอะค่ะเขาเลือกมาด้วยแบบ taste ที่ดีมากๆเพราะสมมติตอนที่ย่าทำการบ้านนะคะในหัวก็คือจะเห็นตัวเองเป็นคนคิดเป็นภาพค่ะเราจะเห็นตัวเองเล่นแบบนี้แบบนั้นแล้วเราอาจจะแบบหยิบอันนี้มาที่ชอบหยิบอันนั้นมามันก็เป็นแบบ taste ชนิดนึงว่าอยากจะแบบเล่นแบบไหนแล้วต่อเป็นคนเลือกดีมากดีมากๆค่ะ very charming เป็นคนทำงานที่จริงจังที่สุดเท่าที่เคยทำงานมาด้วยค่ะแหน่น่าเอา2 EP ที่แต่คนพูดถึงกันมาต่อกันนะเขาก็บอกว่าเขาแอบชอบแบบเดินไปหาย่าทำเป็นพูดเล่นๆว่าเฮ้ยเก่งว่าในละครในตอนถ่ายเก่งว่าเนี่ยเขาบอกเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆรู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะจริงๆแบบที่พูดไม่ได้พูดอะไรรู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าจริงๆละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกที่ไม่ได้ใช้ process อะไรเลยค่ะพี่แอนอย่าโกรธนะ ไม่ได้ใช้ process แบบไม่ได้ใช้เทคนิคหรือว่าแบบสิ่งที่เรียนมาจากคลาสลงลึกในตัวละครตัวนี้เลยเล่นด้วย instinct ล้วนๆถือว่าเป็นละครที่ทำการบ้านน้อยที่สุดแล้วเลยค่ะแต่มันเป็นวิธีการของเราเมื่ออ่านบทป่ะว่ามันต้องใช้ instinct หรือเปล่าแค่รู้สึกว่าด้วยตัวละครนะคะมันคือผู้หญิงที่ใช้ความเป็นผู้หญิงเยอะก็เลยคิดว่าทำกันบ้านไปก็เดี๋ยวมันจะดูตั้งใจไปนิดนึงค่ะก็เลยใช้ instinct ล้วนๆเลยค่ะก็ถือว่าโชคดีที่มี partner ที่ดีค่ะเพราะว่าถ้า partner ไม่ดี instinct มันก็ไม่มาอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นใครดูแชร์ตอนนี้อยู่ชอบฉากไหนหรือชอบอนงในบทไหนคาแรคเตอร์แบบระหว่างทำกับพระเอกยังไงเขียนมาบอกกันหน่อยนะครับคุณชอบซีนไหนสุดในเรื่องชอบตอนจบค่ะยังไม่ถึงเลยตอนที่อัดรายการเนี้ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆแบบไม่ใช่หลักสูตรการจบละครค่ะแล้วมันรู้สึกว่ามันจริงมากๆlike มัน real life สุดๆค่ะแต่เหมือนปีนี้ที่เราคุยกันปีนี้เป็นปีแห่งการได้อยู่กับตัวเองทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมย่าบอกว่าในปีหนึ่งเนี่ยย่าจะหาสิ่งใหม่ๆทำเสมอปีนี้คือเทนนิสOh God, tennis so hard. ใช่ไหมคุณบอกผมว่าคือก็ได้ลองเริ่มค่ะจริงๆ originally ปีนี้ต้องเป็นปีที่แต่งงานค่ะไม่กลับมาเรื่องเดิมแต่ว่ามันโดนเลื่อนไปครับผมเลื่อนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องหาอะไรทำใหม่เดี๋ยวนะเปลี่ยนจากการแต่งงานเป็นการเทนนิสกับแบรนด์ก็ take time ไปทำสิ่งที่อยากทำแบบ I went to the Jane Austen Festival แล้วระหว่างที่ตีเทนนิสอัดณเดชน์หัวคิดว่าเป็นการแต่งงานเหรอไม่ค่ะก็ like แบบทุกอย่างเป็น informed decision หมดค่ะเราคิดมาแล้วเราโอเคกันทุกคนเราไม่ได้กลับไปแบบเฮ้ยทำไมถึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย nothing at all แต่ว่าก็ลองดูค่ะไปลองตีเทนนิสดูค่ะไม่เคยทำมาก่อนอยากดีก็สนุกดีใช่ไหมเป็นคนเล่นกีฬาที่เกี่ยวกับลูกบอลเล็กๆไม่ค่อยเก่งค่ะแล้วลูกบอลใหญ่ๆบาสเกตบอลโอเคฟุตบอลโอเคทุกครั้งที่เทนนิสมันมาหาค่ะหนูอยากจะเตะมากกว่าตีมันแล้วเคยทำไหม all the time ข้อ2คือ
list of things you want to do within time ให้ลิสต์3สิ่งสำคัญที่อยากทำให้สำเร็จก่อนที่จะเปิดจดหมายอีก20ปีข้างหน้าผมจะเก็บข้อ3ซึ่งน่าสนใจมากๆไปก่อนข้อแรกคือ family of my own kids and a house หมายความว่าไงครับก็คือถ้าภายใน20ปีข้างหน้าย่าก็จะ51สิ่งที่แบบคิดว่าอยากจะ like มันก็เป็นความฝันอันนึงอะค่ะก็คือ I wanna have kids อยากมีบ้านที่แบบต้องบอกว่าจริงๆย่ามีบ้านเยอะค่ะเขาใหญ่มีเขาใหญ่พัทยานอร์เวย์กรุงเทพแต่ว่าแบบเราไม่เคยมีเวลานั่งแบบจิ้มแบบพิกกี้สักทีค่ะส่วนมากก็จะแบบปล่อยให้แบบ the interior the artist ทุกคนแบบช่วยกันคิดแต่รอบนี้อยากจะแบบอันนี้อยากได้แบบนี้อยากได้แบบนี้ค่ะอยากได้แบบพื้นที่ที่เป็นของเราจริงๆซึ่ง of course ก็อยากทำคู่กับณเดชน์ค่ะไม่ได้เขียนในนั้นแต่ว่าใน20ปีข้างหน้าก็ต้องมีเขาอยู่ด้วยนะคะน่าจะมีนะค่ะแล้วบ้านในฝันจริงๆเป็นยังไงอยากได้สวนใหญ่ๆค่ะชอบเห็นความเขียวอยากแบบมีแปลงปลูกผักไม่ได้เน้นดอกไม้เพราะว่าแบบเป็นคนไม่ได้อ่อนโยนกับการปลูกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากมีต้นไม้ใหญ่ๆแต่สิ่งเหล่านี้เริ่มคุยกับณเดชน์แล้วใช่ไหมฮะค่ะเริ่มคุยกันแล้วค่ะแล้วในมุมกลับกันเขาต้องมีอะไรฮะถังใส่น้ำแข็ง a gym a sauna ถังใส่น้ำแข็ง2 โลกอยู่ด้วยกันค่ะไลฟ์สไตล์เราคล้ายกันมากค่ะ so แบบไม่เคยทะเลาะกันเรื่องแบบการตัดสินใจอะไรเลยคุณได้ที่แล้วนี่ผมตามข่าวอยู่ใช่ไหมเราได้ที่แล้วได้แล้วค่ะแล้วตอนนี้เริ่มเขาเรียกอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย ชอบหน้าที่พูดออกมา yeah ทุกอย่างเป็นสภาพเดิมหมดค่ะยังเป็นบ้านเดิมที่อยู่ตรงนั้นต้นไม้ก็เริ่มใหญ่มากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่มีเวลาค่ะแต่ it's okay เราเป็นคนไม่ได้เร่งกันเข้าใจครับทั้งคู่คล้ายๆกันจริงๆแหละแล้วเรื่องของลูกแต่เรื่องของลูกน่าจะไม่คล้ายกันในเรื่องจำนวนอยากได้เป็นแบบแก๊งฟุตบอลอะอย่าไม่เอายังไม่ถามอะไรเลยไม่เอาแต่เขาเอาจริงๆนะเราเห็นเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาพูดมันเป็นแค่มุกเหรอหรือว่าเรื่องจริงที่เขาอยากมีหลายๆคนนะไม่รู้ค่ะหนูก็ยังดูไม่ออกอะว่าแบบ is he serious แต่ว่าต้องยอมรับว่าณเดชน์โตมาในบ้านที่ค่อนข้างมีคนเยอะค่ะเขาอาจจะ like happy รู้สึกอบอุ่นแบบนั้นก็ได้ค่ะผมจะปล่อยให้ผู้หญิงผู้ชายคู่นี้คุยกันเองนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นครอบครัวที่น่ารักแน่ๆเราดูบ้านนะเราดูถังน้ำแข็งที่มีอยู่ในกลางสวนของคุณนะอย่างนั้นถ้าพูดเรื่องของบ้านเรื่องของการมีลูกอ่ะเราลองจินตนาการยังไงฮะว่าเพราะอันนี้มันคือ20 ปีในการเขียนนะย่าน่าจะเป็นแม่แบบไหน Oh my god I'm just a baby อันนี้บอกใครบอกลูกตัวเองบอกหนูบอกตัวเองคือเอาจริงๆแบบยังไม่สามารถเห็นตัวเองใน like ใน this image ได้ณจุดนี้ค่ะlike คุยกับณเดชน์แล้วว่าเราจะไม่มีเราจะยังไม่มีบุตรในอีกนานมากๆเลือกใช้คำด้วยนะเราจะยังไม่มีบุตรอีกนานมากๆแน่นอนค่ะเพราะว่ายังรู้สึกว่าI don't even have my shit together รู้สึกว่าถ้าเราต้องแบบ raise แบบต้องให้1 คนเติบโตมาเราต้องแบบข้างในเราต้องแบบมั่นคงก่อนก็คิดว่าในเร็วๆนี้ยังไม่มีแน่นอนค่ะแต่คิดว่ารู้สึกว่าเป้าหมายว่าตอนที่เป็นแม่คนแล้วค่ะอยากจะเป็นแม่ที่แบบคล้ายๆแม่ตัวเองค่ะเพราะว่าแม่แบบเป็นเพื่อนด้วย I wanna be friends with my kids แล้วก็อยากอ่านเยอะใน Instagram แบบประสบการณ์ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเราจะต้องเป็นนักฟังที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นแม่ที่แบบตัวย่าเองอะค่ะอาจจะสัมผัสได้ว่า like I'm like แบบเมื่อกี้เป็นถูกแคปเรียบร้อยแล้วนะวิดีโอเมื่อกี้อันนั้นคือแบบถ้าต้องอธิบายย่าใน1 sentence คือเป็นคนที่แบบทำอะไรเร็วแบบตัดสินใจเร็วแบบปั๊บแต่คิดเยอะก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแม่คนแล้วอยากจะแบบ slow down รู้สึกว่าแบบทุกอย่างในโลกใบนี้มันเกิดขึ้นเร็วเกินไปแล้วสำหรับมนุษย์ตัวเล็กๆอยากให้เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ไม่อยากให้เขาโตมาแล้วคิดว่าแบบทุกอย่างมันต้องแบบรู้สึกว่า as a person อย่างหนึ่งที่อยาก dedicate ให้ตัวเองมากขึ้นคืออยากค่อยๆมองโลกแล้วก็ appreciate ทุกอย่างให้มากขึ้นซึ่งมันอาจจะสายเกินไปแล้วสำหรับเราก็อยากจะแบบ imbue this to my child instead ค่ะว่าแบบให้โอกาสให้เขาค่อยๆเติบโตแบบมองโลกได้เยอะขึ้นบอกว่าไม่อยากมีลูกแต่ดูข้อมูลเรื่องการเป็นแม่ใน Instagram เยอะก็โอ้โหเพื่อนมีเบบีเต็มกันไปหมดเลยค่ะแบบ I'm an auntie to many babies รอนะ รอเหมือนกันค่ะ ครับผม ลูกเราต้องคิ้วใหญ่มากแน่เลยคุณโปรดิวเซอร์ผมบอกมาว่าเขาต้องมีซ้อมตั้งชื่อลูกเนี่ยณเดชน์ตั้งแล้วนี่ ผมจำได้ว่าณเดชน์บอกเขาตั้งชื่อลูกแล้ว หนูตั้งแล้วค่ะย่าตั้งแล้วค่ะแต่ I can't tell you ครับผมแต่ตั้งแล้วค่ะทั้งชื่อผู้หญิงและชื่อผู้ชาย ชื่อไทย ไม่ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาอังกฤษค่ะบอกไม่ได้เพราะเดี๋ยวมีคนเอาไปใช้โอ้ลืมคิดเรื่องนี้เลย ไม่บอกเดี๋ยวคนเอาไปใช้ใช่ไหมเอาซวยเลยไม่น่าพูดคำนี้เลยเมื่อกี้เลยไม่รู้แล้วเลย แต่ว่าเป็นชื่อที่คนอาจจะไม่ได้เอาไปใช้เยอะก็ได้ค่ะมันพูดยากนิดหน่อยภาษานอร์เวย์เหรอไม่ค่ะภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะฝึกนั่นแหละพูดเป็นปี แล้วณเดชน์พูดได้หรือยังได้แล้วค่ะ like good job 1 ปีเนี่ยนะค่ะมันเริ่มต้นด้วยตัว R ค่ะแหมบอกของชื่อผู้ชายนะคะครับผมรอนวิสลีย์ no เพราะคุณบอกคุณชอบแฮร์รี่แต่มันจบด้วยตัว N นะคะเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยผมต้องพยายามขนาดไหนถึงจะรู้เนี่ยอันดับต่อมาคือ travel the world ก็คือจริงมันเป็นสิ่งที่ทำอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะเราเห็นคุณก็เดินทางเยอะมากค่ะก็เดินทางเยอะแต่ว่ายังรู้สึกว่าแบบโลกนี้มันมีอะไรให้เราเห็นอีกเยอะมากเลยค่ะแล้วยิ่งในฐานะศิลปินรู้สึกว่าการที่เราได้แบบเปิดโลกได้เห็นได้แบบลิ้มรสสัมผัสกับอะไรที่ไม่ได้เจอในทุกๆวันมันเป็นอะไรที่เติมเต็มให้เรามีแรงบันดาลใจ explore ความเป็นแบบมนุษย์มากขึ้นค่ะถ้าอยู่ดีพรุ่งนี้ต้องจองตั๋วไปเที่ยวที่ใดก็ได้ในโลกแบบไม่ต้องคิดมากเลยขึ้นมาปุ๊บที่แรกคือที่ไม่ต้องคิดเลยเหรอแต่หนูเป็นคนคิดมากนะเรื่องเดินทางอ่ะยังไงคิดนิดนึงโอเคที่อยากไปมากๆ I really want to go to the Faroe Islands ค่ะอยากแบบไปเดินเป็นคนชอบเดินค่ะ love to walk แบบ hike เดินไปคิดไปแบบมองเรื่อยๆเป็นคนชอบทำอะไรเรื่อยๆแบบนั้นค่ะอยากไป hike ที่ the Faroe Islands คุณณเดชน์ยังชวนค่ะแล้วเขาบอกว่าไปแล้วเขาก็ไปหมดเนอะอันนั้นเป็นคนไม่คิดมากพร้อมอยากไปไหนก็ไปได้เลยตามใจคุณนุชยาอยู่แล้วอะข้อ3ซึ่งเป็นเรื่องที่อยากให้ชวนคุยมาก สิ่งที่คุณเขียนไว้ซึ่งเราอ่านแล้วรู้สึกดีจังเลยเพราะเราเอาพูดตรงๆนะบางคนอาจจะไม่กล้าเขียนคำนี้ I know ตอนแรกย่าก็ไม่กล้าเขียนค่ะคำที่ย่าเขียนคือทำเสร็จใน20 ปีคือ win an Oscar yeah wishful thinking มากๆแต่ว่า of course แบบพูดมาหลายครั้งมากๆแล้วค่ะรู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบเป้าหมายอันสูงสุดที่อาจจะแบบว่าไกลเกินเอื้อมก็ได้แต่ว่าก็เชื่อว่าถ้า manifest พอมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ค่ะอยากเล่นหนังเรื่องนึงที่ไปเตะตาคนดูจนเราได้ nominated for an Oscar ค่ะคือถ้าไม่มีฝันจะเหลืออะไรนะบางทีนะเราก็ต้องมีความฝันใช่ไหมแต่มันเป็นสิ่งที่เป็นแรงผลักดันในมุมของการแสดงของย่าด้วยไหมด้วยค่ะก็มันแบบมันก็เป็นเป้าหมายย่าเชื่อว่านักแสดงทุกคนอยากมีโมเมนต์นี้แน่นอนค่ะแล้วทุกวันนี้โลกมันเล็กลงไหมในมุมของนักแสดงโอ้ 100% แน่นอนค่ะโลกมันเล็กลงมากๆก็แบบต้องขอบคุณคนแรกๆที่แบบกล้าที่จะทำอะไรที่มันเตะตาคนดูใน broader viewing perspective ค่ะก็ทำให้แบบคนรู้จักคนไทยมากขึ้นเชื่อว่าสักวันมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนค่ะคนไทยสัก1 คนหรือทีมไทยสัก1 ทีมใช่ค่ะแน่นอนไม่ย่าว่าอีกไม่กี่ปีก็แน่นอนค่ะงั้น
ครับผม งั้นถ้าคิดเล่นๆล่ะว่าถ้าไม่กี่ปีนั้นน่ะมันเกิดกับเราจริงๆที่ได้ขึ้นไปคิดเล่นๆนะในหัวนี่เรื่องจริงแล้วนะ เอาเหรอ คำพูดที่จะออกมามันจะประมาณไหนห ค รือง สิ่ง ร้อ ที่ งไห้อ่ะร้องไห้แน่นอนอ่ะเนี่ยกำลังคิดในหัวแล้วอีกนิดนึงจะร้องไห้แล้วนะ อืมจะบอกว่าขอบคุณ Shares to Share ครับผม ที่แบบให้ย่าคิดล่วงหน้า แล้วก็ manifest จนมันเกิดขึ้น แล้วก็ต้องบอกตัวเองว่าแบบภูมิใจในทุกการก้าวหน้าและการเติบโตของตัวเอง จนมาถึงจุดเป้าหมายที่ต้องการค่ะ อย่างที่บอก ใจเย็นๆนะแต่อย่างที่บอกถ้าเราไม่ฝันแล้วจะเหลืออะไรอ่ะ ค่ะจริงค่ะ แต่ไม่ว่าเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยแสดงว่าระหว่างทางเราต้องทำอะไรถูกต้องสักอย่างแน่ๆให้เกิดภาพนั้นได้ ค่ะ I love you ตอนแรกไม่กล้าเขียนนะ ตอนแรกแบบshould I write it or not แต่ว่ารู้สึกดีใจที่เขียนไปค่ะ รู้สึกดีใจได้ฟังเช่นเดียวกันครับย่าข้อ3ที่มักจะเป็นไอเทมฮิตๆในแคปซูลการเวลาทั่วโลกก็คือว่าภาพถ่ายpicture ครับรูปถ่ายที่เรามักจะฝังไว้ในแคปซูลการเวลาเพื่อบันทึกว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์น่าจดจำแล้วก็เราเลือกรูปให้ย่าลองเลือกขึ้นมาใช่ไหมครับซึ่งย่าเลือกมาแล้วรูปถ่ายรูปแรกคือรูปเหตุการณ์ในอดีตนี่เป็นรูปที่ผมจำได้ว่าจริงรูปนี้ผมเห็นจากณเดชน์ก่อนในอีกแองเกิลนึงแต่อันเนี้ยน่าจะเป็นรูปที่ถ่ายด้วยกล้องฟิล์มของย่าเนอะใช่ค่ะเป็นรูปที่ณเดชน์โพสต์อีกมุมนึงในสตอรี่มั้งIG Storyเขาว่าเป็นการนั่ง3ล้อด้วยกันครั้งแรกในชีวิตกับย่าโมเมนต์ในวันนั้นมันน่ารักยังไงย่ารู้สึกว่าในช่วงแรกๆที่เราคบกันนะคะมันจะมีกฎกติกาเยอะมากๆเหมือนแบบคนยังอาจจะแบบไม่ได้อยากให้แบบเปิดเผยเยอะขนาดนั้นค่ะเราก็จะแบบรู้สึกแบบโอ้ยไม่กล้าไปไหนด้วยกันแต่เหมือนว่าเมื่อมันบรรลุโมเมนต์นั้นไปแล้วอะค่ะแล้วเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันอยู่ระหว่าง2 คนแบบเสียงจากภายนอกมัน temporary สุดๆมันมาแล้วมันก็จะไปค่ะแต่สิ่งที่จะมั่นคงที่สุดคือเรา2 คนก็เลยรู้สึกว่าแบบวันพวกนี้ค่ะจะเป็นแบบวันแรกๆที่เรากล้าพอที่จะนั่งด้วยกันข้างนอกแบบผ่าน traffic แบบคนทั้งเมืองเห็นอะไรแล้วนี่มันคือ3ล้อมันไม่มีกระจกมันไม่มีกระจกใช่ค่ะมันไม่ได้มีแบบอะไรปิดกลั้นมันเกือบจะ poetic ด้วยซ้ำค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเรานั่งอยู่ในแบบ vehicle อันนึงที่ไม่ได้มีสิ่งกีดขั้นเลยแบบ open สุดๆแล้วก็เหมือนว่าจำได้เลยค่ะว่ามันมีโมเมนต์อันนึงที่เหมือนแบบนั่งข้างๆกันแล้วสักพักก็จับมือกันแล้วก็แบบมันก็แบบมองคนดูหรือเปล่าแต่ก็แบบ like ฉันจะมั่นคงฉันจะจับต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ so จริงตอนที่เห็นรูปที่เลือกมาเอาใส่เหมือนจะรู้ค่ะจริงๆมันมีความหมายมากกว่าแค่แบบเราแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกรูปนี้เพราะว่าเอาพูดตรงๆมันไม่อยู่ในเมน Instagram ของคุณแต่มันอยู่ในรูปที่ย่าเลือกถ่ายผ่านกล้องฟิล์มแล้วโพสต์ลงไปแต่ว่ามันต้องเป็นรูปที่มีความหมายกับผู้ถ่าย Yeah it was fun แล้วเมื่อกี้บอกว่ามันเป็นโมเมนต์แรกๆของการที่จะกล้าที่จะบอกว่าโอเคเราอยู่ด้วยกันนะเราเป็นคู่รักกันนะกว่าที่จะขึ้นไป3ล้อในวันนั้นน่ะมีการคุยไหมว่ายังไงดีก็คุยกันบ้างนะคะแต่ว่าเอาจริงๆพวกเราจะเป็นพวกที่แบบ wing it นิดนึงอะค่ะก็คือเหมือนว่าพยักหน้าแล้วก็อะไรเหมือนรู้กันว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยได้ใช้คำพูดขนาดนั้นแต่สื่อสารด้วยแบบอยู่นี้ก็คิดถึง เหตุการณ์เมื่อ10 ปีก่อนในวันที่ย่ากันเนี่ยยังไม่ได้แบบบอกว่าฉันคือแฟนกันนะเพราะว่าโอเคสังคมนักแสดงพระเอกนางเอกในยุคนั้นมันเป็นอย่างนั้นนะแล้วในกองแฟชั่นเนี่ยณเดชน์ใส่เสื้อยืดสีขาวตัวหนึ่งมาที่ปลายด้านหลังเนี่ยปักว่าอุรัชยาเซนส์2011และมีหัวใจอยู่1 ดวงในกองแฟชั่นที่เราอยู่ด้วยกันนั่นคือเสื้อยืดที่ย่าถักมือให้ณเดชน์ใช่ค่ะเป็นแบบเอาจริงๆแบบนึกไม่ออกแล้วว่าจะให้อะไรค่ะก็เลยทั้งคู่จะเป็นพวกที่แบบชอบให้ handmade items ก็คือนั่งปักอันนั้นให้
2011ก็เป็นที่มาของวันปีแรกที่คบกันใช่ค่ะเสื้อนั้นยังอยู่ไหมณเดชน์ยังเก็บไว้อยู่ไหมไม่มันขาดยับยุยี่ไปหมดแล้วค่ะอ๋อแต่ว่าเราเย็บอย่างอื่นให้กันและกันค่ะแต่ว่าคนแค่ไม่เคยเห็นผมรู้ว่าเขาถักผ้าพันคอให้คุณอ๋อไม่มีอย่างอื่นเต็มไปหมดเลยเหรอขิงหน่อยสิไม่หายังทำอยู่ยังทำแฮนด์เมดอยู่มีค่ะมันจะมีเรามีกางเกงคู่หนึ่งค่ะเป็นกางเกงสีขาวที่แบบเคยดู The Sisterhood of the Traveling Pants ไหมคะไม่เคยครับโอเคมันเป็นหนังเรื่องนึงที่ทุกที่ที่เดินทางอะค่ะเราจะเหมือนแบบสลับกันแล้วก็วาดรูปหรือว่าแบบเย็บให้กันแล้วทุกที่ที่ไปก็จะเพิ่มลายจนกางเกงมันเต็มค่ะแล้วคุณทำแบบนั้นต่างคนต่างทำใช่ค่ะให้กันใช่ปะใช่ค่ะก็ล่าสุดตอนที่ไปฝรั่งเศสด้วยกันค่ะก็นั่งอยู่ที่สวนแล้วก็เย็บหัวใจที่ตูดเรียกว่าด้านท้ายกางเกงก็ได้ที่ตูดแล้วเสร็จหรือยังมันเสร็จหรือยังเสร็จแล้วค่ะแล้วมีคนได้เห็นหรือยังเราเห็นกันค่ะไม่แน่ใจว่าเคยลงรูปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราไม่เคยเห็นไงถ่ายลงให้หน่อยสิแต่เหมือนใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเล็กอะ อันนี้ตัวใครตัวมันบอกเลยเริ่มเย็บปีไหนว้าว long time แบบนานมากๆแล้วค่ะ25มั้งคะ24 25อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่มานานจนกางเกงมันไม่ค่อยขาวแล้วมันเริ่มเหลืองแล้วอุ้ยมันไม่สำคัญที่เหลืองหรือขาวมันมีความหมายแต่มันใส่ไม่ได้แล้วค่ะ that's important too ใส่กรอบแล้วกันรูปถ่ายในปัจจุบันที่คุณต้องเลือกไว้ฮะก็คือรูปนี้ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคุณโพสต์ในวันที่2 มกราคมคือวันช่วงวันปีใหม่ค่ะย่ารู้สึกว่าเป็นประโยคที่พูดกับทุกคนที่เด็กกว่าเยอะมากๆว่าแบบเอาจริงๆ when we're young we want to grow up ถูกปะคะแล้วเราก็จะแบบอาจจะมองข้ามคำว่า family เยอะเพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่ต้องโฟกัสงานเพื่อนแฟน social life แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเราอาจจะแบบข้ามความสำคัญของเขาไปเยอะเกินไปในวัยเด็กกว่านี้ก็คือครอบครัวค่ะจะไม่มีใครที่จริงใจกับเราแล้วก็แบบรักเรา unconditionally เท่า family อีกต่อไปแล้วค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบตอนที่มองรูปนี้ก็รู้สึกว่าแบบจริงๆพ่อกับแม่เขาก็เคยเป็นพวกเราแบบตอนที่เขาแบบ raise เรามา they did it แบบโดยที่แบบอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าเขาทำอะไรกันอยู่เพราะว่ามันก็ใหม่สำหรับเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตอนที่เห็นรูปครอบครัวเราก็รู้สึกว่า appreciate ว่าเรามีที่ที่จะพักตัวเองแบบทิ้งตัวได้ 100%ซึ่งย่าโชคดีมากๆที่มี support system ที่ amazing แบบนี้ทุกคนแบบพร้อมด้วย open arms like มาสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะประโยคแรกที่ย่าพูดที่บอกว่าอยากจะบอกเด็กๆอ่ะคือเป็นเหมือนกันนะรู้สึกว่าไอ้เรื่องพอคิดถึงครอบครัวเมื่อเราก้าวถึงวัยหนึ่งอ่ะมันจะคิดขึ้นได้เองอ่ะว่าแบบนี่แหละคือแบบทีมของเราจริงๆอ่ะจริงค่ะแต่ว่าเข้าใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วว่าตอนเด็กๆมันมีอย่างอื่นให้คิดเยอะเกินไปอ่ะแบบที่บ้านก็คือเหมือนแบบมันเป็นพื้นที่ที่กลับไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเขาอยู่เสมอใช่ครับแต่อย่างอื่นมันแบบ pressing กว่ามันต้องจัดการตอนนี้ทำอันนี้อย่างนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราหายใจลึกๆแล้วก็แบบแบ่งเวลาให้กับครอบครัวได้อะค่ะรู้สึกว่าอันนั้นเป็น achievement ที่ดีที่สุด ever ต่อไปเป็นรูปที่พิธีกรเลือกเองครับ คือรูปที่3ที่เราอยากจะเลือกเพราะว่า อันนี้เป็นละครเล่ลับสลับร่างใช่ค่ะถูกไหมแล้วมันเป็นซีนที่คุณต้องแต่งเป็นผู้ชายนั่นเองกล้ามปูยังไม่ตอนนั้นยังกล้ามยังไม่ปูมากแต่งเป็นผู้หญิง ซึ่งเราชอบรูปนี้เพราะว่าไอ้ละครซีนนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงในไม่นานนี้คุณดูรูปนี้แล้วคุณรู้สึกยังไงคิดว่าเอาจริงๆอะถ้ามองรูปนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าเราแบบมันอยู่ในชุดแต่งงานนะคะแค่รู้สึกว่าเรามากันไกลมากเลยแบบหมายถึงตัวย่าเองนะว่าแบบจากละครเรื่องนี้ที่รู้สึกว่าเล่นได้แย่มากจนรู้สึกว่าแบบเราเริ่มพัฒนาขึ้นในระดับหนึ่งค่ะถ้าเห็นรูปนี้นะแล้วคุณณเดชน์ล่ะณเดชน์สวยจัง cute พี่แพรเก่งมากเรื่องนี้รู้สึกว่าเขาแบบเขาทำได้ดีมากเพิ่งรู้ว่าเขาสังเกตเราเยอะขนาดไหนค่ะเพราะว่าเขาเล่นเป็นย่าถูกไหมคะก็อีกหนึ่งละครที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบหลงรักในตัวณเดชน์แบบ outside of character ค่ะเพราะว่าเขาเห็นดีเทลลึกดีเขาต้องจำคาแรคเตอร์จำสิ่งที่เป็นเรา
เรารอรูปถ่ายนี้ที่มันจะถูกสลับเสื้อผ้ากันเอามาแปะข้างกันดีกว่าบนกำแพง จริงไหม บ้าน จันดอ ซึ่งมันจะน่ารักมากเอาล่ะนี่คือรูปถ่ายที่เราจะฝังไว้ในแคปซูลการเวลาครับ ข้อต่อไปคือ Oh my god ถ้าลูกๆเห็นลูกแบบนี้เขาคงแบบ wow mom dad what are you doing รูปที่ขึ้นต้นด้วยตัว R ลงท้ายด้วยตัว N นะ ใช่ค่ะ ข้อต่อมาคือ3บุคคลสำคัญในช่วงเวลาปัจจุบันที่คุณอยากจะบันทึกไว้ในแคปซูลการเวลา และสิ่งที่ย่าเขียนไว้คือมี นี่ ตัวฉันเองเพราะอะไรครับ ค่ะก็รู้สึกว่าชอบตัวเองในเวอร์ชันอายุนี้มากที่สุดค่ะรู้สึกว่าแบบภูมิใจจังเลยในตัวเองค่ะรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ยากกล้าหาญที่สุดในชีวิตแบบรู้ว่า I can say no และ I can say yes เพราะว่าในที่ผ่านมาตอนที่แบบจะเรียกว่าวุฒิภาวะไม่ถึงหรือเปล่านะมันเป็นส่วนมากทุกคนจะตัดสินใจให้ครับผมแต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เหมือนแบบยากกล้าหาญพอที่จะบอกว่า no I'm not comfortable I will not do that or yes น่าสนใจจังถึงแม้ว่ามันจะแบบเป็นอะไรที่risky กว่าหรือว่าไม่ได้อยู่ในขอบเขตที่เราเคยตั้งให้ตัวเองอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแคปซูลตัวเองในอายุที่แบบ early 30s แบบนี้เพราะว่าแบบรู้สึกภูมิใจในความเป็นตัวเองที่สุดณจุดนี้ค่ะความกล้าที่จะพูดคำว่า no มันทำให้เราโตขึ้นยังไงบ้างจริงๆมันเป็น quality อันนึงที่ค่อนข้างชอบเกี่ยวกับตัวเองนะคะที่รู้สึกว่าแบบเราโตมากับความเกรงใจคนเยอะครับแต่ว่าเมื่อมันถึงจุดหนึ่งที่เราแบบ say no แต่ว่า nicely นะคะมันแบบเหมือนแบบเราเริ่มยืนบนเท้าตัวเองได้ค่ะครับย่าโตขึ้นจริงๆแหละย่าโตขึ้นจริงๆนอกจากบทสนทนาภาษาไทยที่พูดได้เยอะกว่าครั้งแรกที่เจอกันเมื่อ14-15 ปีก่อนวันนั้นถ้าพูดตรงๆถ้าเป็นการสัมภาษณ์ย่ากับณเดชน์จะเป็นเหมือนคนนำทัพโอ้ใช่ค่ะใช่ไหมแต่วันนี้คุณโฟลว์มากรอออสการ์นะบนเวทีข้อที่5ครับให้ลิสต์รายชื่อ3อย่างรายชื่อเพลงภาพยนตร์หนังสือที่มีความหมายกับชีวิตในช่วงเวลานี้ข้อแรกคือเพลงคุณเลือก Silverlight ใช่ไหมไม่รู้จักอ่ะเป็นเพลงใหม่แบบเพลงใหม่แบบเพิ่งออกเลยค่ะ Silverlight ของ Damiano David ค่ะมันเป็นเพลงที่ grand มากๆแบบมีความแบบ dramatic นิดนึงค่ะเป็นแบบ cinema สุดๆแล้วรู้สึกว่าแบบนั่นคือสิ่งที่เรา manifest ให้ตัวเองเนื้อหาเพลงมันเล่ายังไงเป็นเนื้อเพลงมันคือ and all my fears they disappear เหมือนกับความกลัวทั้งหมดที่ฉันมีมันหายไปเลยแล้วคำว่า silver line มันคือมันเหมือนแบบหาความสุขบนแบบพื้นฐานที่อาจจะไม่ได้มีอะไรให้เรา look forward to อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือการหาแบบสิ่งที่สวยงามในที่ที่ไม่ได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่อยาก manifest ให้กับชีวิตตัวเองตอนนี้มีการสะบัดผมประกอบด้วย Oh yeah silver line like รู้สึกว่าแบบต่อไปนี้ทุกอย่างในชีวิตย่ามันจะ grand หมดเลยว้าวโลกสวยไปไหมนะแล้วเราจะอยู่ในโลกสีเทาทำไม โลกมันเทาอยู่แล้วโลกมันเทาอยู่แล้วรู้สึกว่าตอนนี้แบบทุกอย่างมันแบบมัน open ให้เราเยอะพอสมควรค่ะก็เลยอยากจะให้เพลงนี้เป็นเพลงแบบประจำตัวณจุดนี้ลองให้ฟังได้ไหมครับ It goes like and all my fears they disappear and I see silver lines ขอบคุณครับขอบคุณค่ะไม่คิดว่าผมจะแบบว่าขนาดนั้นมันแกรนด์ดีค่ะชอบแล้วเพลงที่เลือกมาหน้าหนูแดงปะใช่ Good God แล้วเพลงที่เลือกมันตอบอะไรคำถามที่ย่าตอบมาแล้วหมดเลยมันคือการเหมือนเราเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่กระแทกประตูออกไปแล้วเดินตรงออกไปข้างนอกใช่แบบนั้นเลยค่ะในหัวคือภาพนี้เลยประตูโบสถ์แต่งงานไม่สิอันนั้นเราต้องค่อยๆโอ้ตายแล้วครับผมข้อ2คือ movie ซึ่ง Lord of the Rings Harry Potter Twilight มันคือแฟนตาซีหมดเลยใช่ค่ะทำไมเป็น3เรื่องนี้จริงๆ I'm a fantasy girly ค่ะแบบชอบอยู่แล้วแล้วก็ของขวัญวันเกิดปีนี้ที่ขอณเดชน์คืออยากทำมาราธอนรีรันแบบ3เรื่องนี้ทั้งหมดโอ้ซึ่ง
Lord of the Rings ครบแล้ว Harry Potter ครบแล้ว Twilight กำลังครึ่งกลางๆอยู่ค่ะรู้สึกชอบกลับมาชอบใหม่ ซึ่งเหมือนในโลก Book Talk ตอนนี้คนกำลังกลับมาฮิตแฟนตาซีโรแมนติกแฟนตาซีเยอะโรแมนตาซีแล้วเหมือนแบบเราก็แบบตามน้ำเขาไปด้วยอยู่ดีๆอยากกลับมาดูใหม่อีกรอบค่ะสิ่งที่เราชอบคือขอของขวัญวันเกิดของวันเดย์เป็นการดูมาราธอนมันเป็นของขวัญที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันด้วยค่ะแต่ว่าย่ารู้สึกว่าย่าเป็นคนที่ดูหนังด้วยแล้วไม่ค่อยสนุกเพราะว่าชอบสปอยล์ค่ะวิคนนี้จะตายแล้วคนนี้จะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยดูเหรอแบร์ไม่เคยดูแล้วแต่น่าจะนานมากๆนานมากๆค่ะแล้วก็เหมือนแบบพี่แบร์ไม่เคยดูเวอร์ชันที่เป็นภาคออริจินอลอะค่ะก็เป็นพี่แบร์ดูภาคคนที่เป็นคนไทยภาคทับเป็นภาคไทยนี่หรอแล้วก็มันก็จะเป็นอีกมูดหนึ่งบรรยากาศของการดู3เรื่องคือที่บ้านค่ะแล้วดูยาวหลายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยหรอก็ดูคืนละครึ่งเรื่องน้อยจังอะเพราะว่าการนอนเป็นสิ่งสำคัญค่ะครับผมใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยถ้าดูคืนละครึ่งเริ่มตั้งแต่วันเกิดนะคะ March ที่เราคุยกันนะตอนนี้คือตุลามาราธอนจริงๆด้วยนานมากก็เลยรู้สึกว่าปีนึงมันผ่านไปเร็วจังเลยค่ะยังดูไม่จบเลยโอเคนี่คือ3หนังที่มีความหมายคุณในวันนี้แล้วก็มันมีซับประกอบด้วยแหละมันเป็นการได้ใช้เวลากับณเดชน์แบบมาราธอน3เรื่องแฟนตาซีอันที่4คือหนังสือซึ่งยากกว่าหนังสือเยอะแสนเยอะมากๆแต่ที่คุณเขียนมาคือ Uproot ใช่ไหมครับ Uprooted by Naomi Novik ป่ะคะใช่ครับ Naomi Novikนี่ก็แฟนตาซีเหมือนกันวันนี้คือแบบ full แบบ magic system magical world เลยค่ะเป็นเรื่องราวนะของสิ่งที่อยู่ในป่าที่ค่ะอารมณ์เหมือนแบบเกือบจะคล้ายๆ Little Red Riding Hood นิดหน่อยมีความแบบ folklore ก็คือเหมือนจะมีแบบอะไรสอนอยู่ใต้ๆแบบครอบคลุมด้วยความสวยงามของ the magical world อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เป็นช่วงยาย่าวัย31ที่ชอบโลกแฟนตาซีเนี่ยมันกลับมาชอบใหม่อีกรอบซึ่งปีนี้ it's October ใช่ไหมคะจริงๆย่า I keep a log like I write a log ว่าแบบ emotional score ของเดือนนี้แบบ sleep score อ่านหนังสือไปกี่เล่มทำอะไรใหม่ในเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งนับปีนี้อ่านไปแล้วประมาณ60เล่มได้ค่ะแต่ต้อง take into consideration ว่าย่าบินเยอะมากๆด้วยค่ะแล้วแบบ1 flight มันแบบ12ชั่วโมงก็จบไปแล้ว2เล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะโหนี่แค่10เดือนอ่าน60เล่มนี่แบบรู้สึกตัวเองต้องอ่านหนังสือมากกว่านี้ทันทีเลยเวลาได้ยินอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ต้องอ่านเยอะหรอกค่ะไม่ดีสำหรับสายตาแต่ว่าดีกว่าการมองจอมือถือเยอะๆแทนครับเพราะเราจำได้ว่ามีเรื่องนึงที่แบบคุยกับย่าอะไรวะ T.S. Lawrence The Rainbow เล่มนั้นอ่านยากมากกว่าจะจบคือแบบแต่รู้สึกว่าทุกคนควรจะอ่านเล่มนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะมันบอกว่าคนเราสามารถเกิดใหม่ได้เสมอสักอย่างหนึ่งมินนี่มันเป็นแบบนั้นย่าเขียนอันนั้นไว้ด้วยใช่แล้วเราคิดถึงเรื่องนี้เราอ่านแล้วคิดถึงสื่อเรื่องนี้ที่ย่าเคยเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเราจะไปข้อต่อไปกันเลยครับซึ่งอันนี้มันคือจดหมายที่จะให้ย่าเขียนถึงตัวเองถ้าจดหมายฉบับนี้จะถูกเปิดอ่านอีกครั้งใน20ปีข้างหน้าซึ่งหน้าที่ที่ในการอ่านและแปลเป็นของคุณอุรัชยาครับโอเคจริงๆรู้สึกว่าถ้าการเขียนจดหมายให้ตัวเองใน20ปีข้างหน้าค่ะย่ายังรู้สึกว่าย่า dissociate กับตัวเองในอนาคตนิดหน่อยเป็น firm believer แบบเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นมากๆว่า destiny เป็นเรื่องจริงอะไรที่จะเกิดก็จะเกิดเพราะฉะนั้นย่า disassociate ตัวเองกับ future self นะคะแต่ว่าถ้าจะอยากเขียนอะไรให้กับตัวเองอาจจะเป็นเหมือนแบบ reminder ว่าในสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตเราเรียนรู้อะไรมาและหวังว่าใน20ปีข้างหน้ายังจะยึดมั่นกับสิ่งที่เราเรียนไว้ค่ะเหมือนมาสมัครงานเลยโอเคอันแรกที่เขียนคือ everything benefits to the overall experience ค่ะก็คือจะพยายามแบบเตือนตัวเองว่า everything benefit หมดเลยจะดีหรือไม่ดี
แบบทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันคือสิ่งที่ทำให้แบบ experience มันแบบกลมกล่อม ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นก็ช่างมันไปก่อน เพราะว่าสุดท้ายแล้วรวมๆกันแล้วอ่ะมันก็คือ experience ค่ะซึ่งทำไม่ค่อยได้หรอก ครับผม แต่ว่าก็เตือนตัวเองเสมอ เข้าใจ เวลาบางทีมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีกว่าจะกลั่นกรองมัน Yeah. ให้กลายเป็นดีมันใช้เวลา ใช่ค่ะ แต่ว่าก็พยายามค่ะ หวังว่าใน 20 ปีข้างหน้า 51 years old ยาย่าจะเป็นคนที่แบบ wise โอเค อันที่สอง ย่าเขียนว่า remember that in life there's never any real equation just trial and error ก็คือถ้าเราแบบคิดเป็นวิทยาศาสตร์หรือว่า mathematics เป็นเลขใช่ไหมคะชีวิตถ้าเป็นแบบคำตอบสุดท้ายคือชีวิตอะไรมาข้างหน้าอะไรบวกลบแล้วมันได้ชีวิตก็จะบอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยแบบเราไม่สามารถบอกว่าสิ่งนี้บวกสิ่งนี้จะได้อันนี้ก็เลยจะเตือนตัวเองเสมอว่า trial and error คือ the best answer ก็คือลองผิดถูกลองไปเดี๋ยวมันก็จะได้คำตอบของมันเองก็ I believe in trial and error ซึ่งตอนเด็กๆย่าไม่แน่ใจว่าภาษาไทยคืออะไรอะคะตอนที่เรียนวิทยาศาสตร์อะค่ะแบบทุกอย่างมันจะต้อง trial and error ตั้งสมมติฐานเหรอ ไม่รู้เราก็ไม่ใช่สายวิทย์ไงคือมันคือการลองและผิดพลาดให้เรียนเพื่อให้เรียนรู้และทำให้มันถูกต้องทีหลังใช่ค่ะมันเป็นวิธีสร้างฟอร์มูลาอันที่สามที่เขียนว่า you're born into yourself again in every change of pace in life and to be proud ก็คือรู้สึกว่าแบบเราจะเกิดใหม่เป็นตัวเองในทุกๆครั้งที่ชีวิตมันเปลี่ยนจังหวะเข้าใจไหมคะเข้าใจครับรู้สึกว่าแบบเราเกิดใหม่เป็นตัวเองทุกครั้งที่แบบมันเกิดเหตุการณ์อะไรมันเกิดเหตุการณ์ใหม่หรือว่าชีวิตมันเปลี่ยนจังหวะค่ะรู้สึกว่าในชีวิตนี้อยากจะแบบ I wanna like be born into myself หลายๆรอบซึ่งมันคือหนังสือ The Rainbow ที่เราพูดกันเมื่อกี้ใช่ค่ะอย่าลืมไปอ่านกันนะครับมัน complex แต่มันสวยมากอันนี้แบบเหมือนจะคิดไม่ออกแล้วแต่ว่าหน้ามันยาวมาก I wrote if it ain't fun it ain't worth it ก็คือถ้าทำแล้วไม่สนุกหรือว่าเราทำแล้วมันแบบ negative เยอะก็ไม่ต้องทำดีกว่าก็คือไกลๆพยายามบอกตัวเองว่าเมื่อ51แล้วรู้สึกว่าแบบอันนี้มันจะไม่คุ้มก็อย่าทำเถอะค่ะที่คล้ายๆกับที่ย่าบอกว่าเรากล้าที่จะ say no ด้วยใช่ค่ะก็หวังว่าตอนที่โตเต็มที่แล้วจะทำได้แบบจริงจังชอบอันนี้มากแล้วรู้สึกแบบว่าแบบthat's nice คือ I hope I've managed to prioritize a healthy equilibrium it's never mind over body but a balance of the two ก็คืออยากจะแบบซึ่งเป็นอะไรที่ยังทำไม่ได้เลยนะคะการสร้างสมดุลใช่ไหมใช่อยากมี equilibrium ระหว่าง mind and body ที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะแต่มัน it's never possible but maybe มันอาจจะ possible ก็ได้ค่ะแต่มันทำยากมากแล้วก็ไม่อยากจะแบบ prioritize ว่าแบบ mental health ของเราตอนนี้มันสำคัญกว่า body because สุดท้ายแล้ว this is our body we have to take care of our home ใช่ไหมคะก็อยากจะหา balance ที่ดีเพราะว่าหลายๆครั้งจะบอกตัวเองว่า like I need to take care of like I need to sleep more but like รู้สึกว่า but I'm tired I need to exercise อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหาตรงกลางยากมากก็หวังว่าตอนที่โตขึ้นตอนที่51เราจะหา equilibrium ให้ตัวเองที่ดีทั้งสองอย่างสำคัญมากๆนี่คือจดหมายที่อยากจะฝังไว้ในแคปซูลการเวลาครบถ้วนไหมฮะข้อความครบถ้วนสมมติซีเรียสจังเลยอ่ะเหมือนเป็นคนซีเรียสเนาะแต่จริงๆไม่ค่อยซีเรียสนะมันเป็นเหมือนคอนเซ็ปชวลมากกว่านะเป็นคอนเซ็ปชวลชีวิตในช่วงนี้แต่จริงๆอยากจะบอกว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากที่ทำอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าหลายๆครั้งเราไม่ได้ในชีวิตประจำวันเราไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งถามตัวเองว่าแบบ what's important แล้วถ้าสมมติมีผู้ชายคนหนึ่งที่จะอายุ53ปีในธันวาคมปีนี้มาอ่านจดหมายฉบับนี้แล้วไม่มีข้อความถึงเขาเลย But this is a letter to Yaya แล้วถ้าสมมติต้องเขียนสิ่งณเดชน์ในวัย51ไม่ต้องบอกถึงณเดชน์เดี๋ยวไป51เขียนถึงเขาในวันนี้เพื่อให้เขาตอน51มาอ่านสิ่งที่อยากจะบอกณเดชน์มากที่สุดคืออะไร
I want to tell him that อยากให้ณเดชน์รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็อยากให้เขา be brave แล้วก็อยากจะให้เขารู้ว่าเมื่อเขาแบบอยากให้เขารู้ว่าเขามี back support ที่ดีมากไม่อยากลงลึกไปกว่านั้น ในรายการแชร์ดูแชร์ณเดชน์เคยพูดประโยคนึงถึงที่ย่าพูดเมื่อกี้ทำให้นึกถึงที่ณเดชน์บอกว่าย่ามักบอกผมเสมอว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่ว่าใครจะพูดถึงเขายังไงอยากให้รู้ว่ายังมีเขาที่เข้าใจณเดชน์แบบ 100% อยู่เสมอณเดชน์บอกว่าเป็นสิ่งที่ย่าบอกกับเขาบ่อยๆแล้วเขาแฮปปี้มาก yeah รู้สึกว่าจริงๆณเดชน์เป็นมนุษย์ที่ amazing มากๆคนหนึ่งค่ะ he's like an incredible human being แล้วรู้สึกว่ายังแบบอนาคตของพี่แบรนด์มันแบบไกลแล้วก็สว่างมากๆ I'm waiting to see like him at his full potential เรารอรูปถ่ายครอบครัวนะเรารอรูปถ่ายครอบครัวเดี๋ยวกระซิบบอกชื่อ เราจะไม่บอกผู้ชมนะ สุดท้ายครับยากพี่คิดขึ้นมาว่าถ้าสมมติว่าในแคปซูลการเวลามันต้องมีชื่อเขียนไว้ทั้งหมดอยู่ในแคปซูลแล้วแชร์ดูแชร์ EP นี้นายาจะเขียนชื่อแคปซูลการเวลาของตัวเองว่าอะไรอย่างหนึ่งที่เหมือนแบบมันวัดขึ้นมาในหัวเรื่อยๆระหว่างที่พูดค่ะเพราะว่าจริงๆอยากจะบอกด้วยค่ะว่า it's very refreshing ที่จะมีคนถามคำถามที่มัน deep talk แบบนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นการแบบให้เรา reflect ตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นอยากจะตั้งชื่อแคปซูลอันนี้ว่า big realizations รู้ว่าต้องการอะไรในชีวิตมากขึ้นแล้วรู้ไหมว่าแคปซูลการเวลามันฝังมากกว่า1 รอบได้เพราะฉะนั้นครั้งหน้าเชิญมาที่เก้าอี้แชร์ดูแชร์ใหม่ with my Oscar เนอะโอเคแน่นอนขอบคุณย่ามากๆนะครับที่มาแชร์ดูแชร์นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชม The Standard Pop แล้วก็แชร์ดูแชร์ครับรู้สึกไงกับแคปซูลการเวลานี้ชอบเรื่องไหนของย่าที่สุดเขียนบอกเราหน่อยนะผมจะส่งให้คุณแม่ดูเพราะว่าผมส่งให้ย่าดูไม่ได้ผมไม่มีคอนแทคเขาเดี๋ยวส่งให้แม่ปาดูนะครับพูดรู้เรื่องไหมอ่ะรู้เรื่องมากๆรู้เรื่องมากๆไหนก็ไหนแล้วฮะชื่อลูกยาย่าเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว R จบด้วยตัว N จบด้วยตัว N คุณช่วยประกวดให้หน่อยว่ามันจะชื่ออะไรบ้างไม่บอกค่ะไม่ได้กีบพยานมันง่ายเกินไปจริงเหรอใช่ค่ะไม่ใช่ภาษานอร์เวย์ด้วยเป็นภาษาอังกฤษ No it's English ค่ะพิมพ์มาบอกผมหน่อยใครทายถูกแล้วเด็กมีรางวัลให้เหรอ ผมขอบคุณผู้ชมชาวเดอะสแตนดาร์ดป๊อปนะครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้ผมขอบคุณนอตรีพับลิกนะครับที่มอบเก้าอี้เอาเป้าเอาเล้าแชร์จากแบรนด์ HAY แบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเดนมาร์กที่มีความโดดเด่นเรื่องความเรียบง่ายแต่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสุดยอดครับสามารถฟังแชร์ดูแชร์ได้ทางแบบเสียงนะครับใน Spotify แล้วก็ Apple Podcast นะครับขอบคุณอุตสยาอีกครั้งนึงดีใจมากๆที่ได้คุยกับยาย่าเสมอเลยแล้วเรามาอัปเดตชีวิตกันใหม่ไม่ว่าจะในแคปซูลการเวลาหรือในการทายปัญหาเรื่องตัว R กับตัว N โอเคได้ค่ะขอบคุณนะครับยาย่าขอบคุณครับขอบคุณครับถ้าต้องอธิบายย่าใน1 sentence คือเป็นคนที่แบบทำอะไรเร็วแบบตัดสินใจเร็วแบบปั๊บแต่คิดเยอะก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแม่คนแล้วอยากจะแบบ slow down รู้สึกว่าแบบทุกอย่างในโลกใบนี้มันเกิดขึ้นเร็วเกินไปแล้วสำหรับมนุษย์ตัวเล็กๆอยากให้เขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่อยากให้เขาโตมาแล้วคิดว่าแบบทุกอย่างมันต้องแบบรู้สึกว่า as a person อย่างหนึ่งที่อยาก dedicate ให้ตัวเองมากขึ้นคืออยากค่อยๆมองโลกแล้วก็ appreciate ทุกอย่างให้มากขึ้นซึ่งมันอาจจะสายเกินไปแล้วสำหรับเราก็อยากจะแบบimbue this to my child instead ค่ะว่าแบบให้โอกาสให้เขาค่อยๆเติบโตแบบมองโลกได้เยอะขึ้นจากรายการพอดแคสต์ 8 Minute History สู่หนังสือประวัติศาสตร์เล่มแรกของผมวิทย์ สิทธิเวคิน The Race of Civilizations อารยะแข่งขันพร้อมส่งแล้ววันนี้ทั่วประเทศรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code ได้เลยหรือว่ากดลิงก์ได้ที่คอมเมนต์นะครับ